จะเป็นการถ่ายทอดสัญญาณสั่งจิตใต้สำนึกจากนอร์เวย์ไปยังพวกเราชาวไทย ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นพวกเราชาวไทยที่ประเทศไทยหรือแม้แต่คนไทยในแต่ละมุมโลกนะครับการถ่ายทอดสัญญาณในระบบการสั่งจิตใต้สำนึกจะเป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนจะได้ค้นพบกระบวนการแห่งการตั้งรหัสลับของความสำเร็จและความสุขให้กับจิตใต้สำนึกและชีวิตของเราอย่างแท้จริงครับขอให้พวกเราเตรียมพร้อมที่จะเชื่อมต่อการถ่ายทอดสัญญาณกับผมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับรู้สึกถึงความสงบรู้สึกถึงหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังของความตื่นรู้เบิกบานพลังของจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าความรักความมีสติความรู้สึกตัวและความ สันโดษหัวใจที่เราเงียบสงบดวงวิญญาณที่เราเต็มไปด้วยความเมตตาต่อชีวิตเต็มไปด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความผ่อนพักตระหนักรู้ความรู้สึกของหัวใจของเราเต็มไปด้วยความมีสติและความมีสตินั้นกำลังเชื่อมโยงไปยังดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนความมีสตินั้นคือความระลึกรู้อยู่เสมอหรือความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติอันสูงส่งที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนทุกผู้ทุกนามบนโลกใบนี้เมื่อเรารู้สึกถึงความสงบเมื่อจิตใต้สำนึกของเรารู้สึกถึงความตระหนักรู้ดวงวิญญาณของเราจะเริ่มสั่นสะเทือนจากหัวใจของเราไปสู่เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราและความตระหนักรู้ของสมาธิและสติที่หล่อหลอมรวมกันจะทำให้เรารู้สึกถึงความแน่วแน่และความมุ่งมั่นที่จะเกิดขึ้นภายในหัวใจของเราอย่างแท้จริงตระหนักรู้ถึงพลังยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวคุณ เหมือนกับที่ผมได้ตระหนักรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ได้สถิตอยู่ในตัวของผมเราเริ่มถ่ายทอดสัญญาณและการเชื่อมกระแสจิตพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งณ บัดนี้ครับรู้สึกถึงหัวใจที่มุ่งมั่นรู้สึกถึงสมาธิและสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์และสัมผัสกับหัวใจที่ได้รับการเชื่อมต่อเมื่อความรู้สึกของเราได้รับการเชื่อมต่อจากจิตใต้สำนึกภายในเราจะรู้สึกถึงความเข้มแข็งรู้สึกกับหัวใจที่มันมีพลังที่มีพลังนี่แหละคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความเบิกบานคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น คือหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบสุขที่เราได้ตระหนักรู้อย่างแท้จริงกับดวงวิญญาณของเราลองเข้าถึงความรู้สึกนั้นเช่นเดียวกับผมในขณะนี้คือความรู้สึกของจิตใต้สำนึกที่มันอิ่มเอมและเต็มไปด้วยพลังความรู้สึกที่อิ่มเอมและเต็มไปด้วยพลังนั้นกำลังแผ่ซ่าน
ออกจากหัวใจของผมในขณะนี้มีความรู้สึกที่มุ่งมั่นมีความรู้สึกที่แน่วแน่และมีความรู้สึกที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงดวงวิญญาณของเรากำลังเข้าถึงสภาวะแห่งความอิ่มเอมและใช้ความรู้สึกแห่งความอิ่มเอมนี้สั่นสะเทือนดวงวิญญาณของเราทุกๆคนพร้อมกันสั่นสะเทือนความรักสั่นสะเทือนความรู้สึกที่ทรงคุณค่าสั่นสะเทือนความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความรักและความปรารถนาดีในชีวิตให้สั่นสะเทือนออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือพลังที่ทำให้เราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับกันและกันมันเป็นพลังที่เราไม่เคยเหือดแห้งไปจากหัวใจในดวงวิญญาณดวงนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอให้รู้ว่าเราต่างมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และไฟแห่งดวงวิญญาณที่ลุกโชนขึ้นเช่นเดียวกันความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างงดงามและยิ่งใหญ่คือจุดเริ่มต้นของการถ่ายทอดสัญญาณการสั่งจิตใต้สำนึกครั้งนี้ที่จะสั่นสะเทือนไปถึงดวงวิญญาณของพวกเราทุกคน เป็นการสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกและดวงวิญญาณของเราทั้งหมดเพื่อปลดล็อกจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงความรู้สึกสงบหัวใจและดวงวิญญาณที่ทรงพลังจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนดวงวิญญาณที่เต็มด้วยความอ่อนน้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความตระหนักรู้ในความรู้สึกซาบซึ้งของชีวิตขอบคุณโลกขอบคุณจักรวาลขอบคุณลมหายใจของเราขอบคุณชีวิตนี้ที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงความอ่อนโยนและความนอบน้อมต่อชีวิตต่อการสำนึกรู้คุณในชีวิตสำนึกรู้คุณในโลกและจักรวาลและสำนึกรู้คุณในความรักและความซาบซึ้งของชีวิตที่เรากำลังรู้สึกอยู่ในขณะนี้ที่มันกำลังเปล่งสนิทและสั่นสะเทือนจากหัวใจของผมไปยังหัวใจของพวกเราทุกคนไปยังหัวใจของพวกเราที่กำลังสั่นสะเทือนและซาบซึ้งเช่นเดียวกับผมที่กำลังแผ่รัศมีและสั่นสะเทือนไปยังสนามพลังของจิตสำนึกโลกไปยังผู้คนนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้านและหลายพันล้านคนทั่วโลกที่กำลังรู้สึกและสัมผัสกับพลังของจิตใต้สำนึกของพวกเราที่กำลังแผ่กระจายออกจากหัวใจของเราที่กำลังถ่ายทอดและส่งสัญญาณออกจากดวงวิญญาณของเราไปสู่โลกใบนี้ไม่ว่าจากที่นอร์เวย์ที่ผมอยู่ หรือจากที่ประเทศไทยจากที่อียิปต์จากที่อเมริกาแคนาดาหรือจากที่ไหนในโลกกำลังส่งสว่างไปยังสนามพลังงานแม่เหล็กโลกไปยังจิตสำนึกโลกและไปยังหัวใจและดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนทั่วโลกไปพร้อมๆกันในขณะนี้ให้ความรักผลิบานขึ้นในหัวใจของคุณเหมือนที่มันผลิบานอยู่ในหัวใจของผมให้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณส่งแสงสว่างเพื่อปลุกเร้าดวงวิญญาณของคุณให้ลุกโชนขึ้นเหมือนที่มันลุกโชนขึ้นแล้วในหัวใจของผมและมันจะเป็นแสงสว่างให้มนุษยชาติและพวกเราทุกคนได้ค้นพบ
สันติสุขที่แท้จริงในหัวใจของพวกเราในขณะนี้นั่นเองโปรดกรุณาที่จะรักกับตัวเองรักหัวใจตัวเองอย่างสุดหัวใจโปรดกรุณาที่จะรักและไม่ตัดสินสิ่งใดในโลกนี้โปรดกรุณารักและไม่ตัดสินชีวิตของใครในโลกนี้แม้กระทั่งชีวิตของคุณเองโปรดกรุณาที่จะรักและศรัทธาต่อชีวิตของคุณอย่างสุดหัวใจและโปรดกรุณาที่ซาบซึ้งกับชีวิตของคุณดังที่ผมได้ซาบซึ้งกับชีวิตของผมและในขณะนี้นี่คือการถ่ายทอดสัญญาณของจิตใต้สำนึกไปสู่พวกเราทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกคือการเชื่อมจิตใต้สำนึกของดวงวิญญาณของผมไปยังจิตใต้สำนึกของดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้สั่นสะเทือนหัวใจของดวงวิญญาณของคุณด้วยความรักและศรัทธาต่อการมีชีวิตเช่นเดียวกับผมที่กำลังรู้สึกอยู่ในขณะนี้ให้พลังนำพลังของดวงวิญญาณออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแผ่พลังสนามจิตใต้สำนึกของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือความรักนี่คือหัวใจของจิตวิญญาณของโลกที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ที่กำลังยกระดับสนามแม่เหล็กโลกจากจิตใต้สำนึกของเราที่จะทำให้การถ่ายทอดสัญญาณของความรัก และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราได้แผ่ซ่านไปยังผู้คนทั้งโลกและมวลมนุษยชาติทั้งหมดกำลังรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของพวกเราในขณะนี้หัวใจดวงวิญญาณความรักและความศรัทธาคือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกจิตใต้สำนึกและการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมวลมนุษยชาติที่มนุษย์ทุกคนจะได้ค้นพบกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและปลดล็อกตัวเองไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วยตัวคุณเองเช่นเดียวกับผมในขณะนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกของโลกเรากำลังสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกของเราเพื่อส่งทอดถ่ายทอดสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเราหรือผู้คนทั่วโลกที่กำลังรับรู้ความรู้สึกของเราเช่นเดียวกันนี่คือการถ่ายทอดสัญญาณการสั่งจิตใต้สำนึกจากนอร์เวย์ยุโรปเหนือไปยังพวกเราคนไทยทั่วโลกนี่คือจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงที่ได้เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณของผมแล้วขอให้แสงสว่างและการสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกนี้จงเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบสัจธรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ของพวกเราทุกคนเหมือนมันได้สั่นสะเทือนให้หัวใจของผมได้บรรลุถึงการมีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างมีความอุดมสมบูรณ์และความสุขในขณะนี้และตลอดไปจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มันแผ่ซ่านจากหัวใจของผมจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มันแผ่ซ่านจากดวงวิญญาณของผมจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มันกำลังแผ่ซ่านไปสู่หัวใจของคุณเช่นเดียวกันและมันกำลังจะทำให้พวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ได้ถ่ายทอดสัญญาณแห่งจิตใต้สำนึกที่อุดมสมบูรณ์ให้กับโลกให้กับดาวเคราะห์ดวงนี้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ให้กับพวกเราทุกคนเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความอิ่มเอมและมีความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงนี่คือจุดมุ่งหมายของการถ่ายทอดสัญญาณสั่งจิตใต้สำนึกที่กำลังเชื่อมโยงของการถ่ายทอดสัญญาณไปยังพวกเราทุกคนจากหัวใจของผมไปสู่หัวใจของพวกเราและจากหัวใจของพวกเราไปสู่หัวใจของผู้คนทั่วโลกไปสู่หัวใจของคนที่เรารักไปสู่ดวงวิญญาณของมนุษยชาติทั้งหมดและไปสู่ดาวเคราะห์ดวงนี้ให้เกิดความอิ่มเอมและความอุดมสมบูรณ์
ในความรักและความดีด้วยหัวใจของเราทุกคนนี่คือจุดเริ่มต้นของดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่ปุดดังที่เป็นประดุจดังไม้ขีดไฟก้านเล็กๆที่ถูกจุดขึ้นและถ่ายทอดสัญญาณของแสงสว่างไปตลอดกาลเรากำลังจุดไม้ขีดไฟก้านเล็กๆที่ถูกส่งต่อกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและแสงสว่างของไม้ขีดไฟก้านเล็กๆนี้จะส่งต่อแสงสว่างและถ่ายทอดสัญญาณแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์นี้ให้กับผู้คนทั้งโลก ที่เริ่มจากตัวเราทุกคนและนี่คือการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างแท้จริงที่เริ่มต้นจากตัวของคุณและตัวของผมเราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปพร้อมๆกันเราจะเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเราและเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของมวลมนุษยชาติไปสู่ความรักและความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงด้วยหัวใจของคุณและด้วยหัวใจของผมนั่นเองโปรดติดตามการถ่ายทอดสัญญาณสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อปรับสนามพลังแม่เหล็กโลกและจิตวิญญาณของเราพร้อมๆกันในตอนต่อไปที่ผมจะถ่ายทอดการถ่ายทอดสัญญาณจากยุโรปไปสู่พวกเราทุกคนด้วยความเคารพและด้วยความรักจากหัวใจครับ